ดอกพัดโบกที่บ้านสวนลุงติ่งครับเพื่อนๆสวยงามจริงๆครับผมปลูกโคโลคาเซียไปก็ปลูกไม้ดอกไม้ประดับอย่างอื่นด้วยนะครับรวมๆกันจะได้ดูสวยงามนะครับเช้านี้ขณะที่กำลังสำรวจเจ้าโคโลคาเซียต่างๆที่จะดูว่าแยกปลายยอดไหลได้อะไรบ้างเพิ่มนะครับก็มาสะดุดตากับเจ้าต้นหนึ่งนะครับที่ผมปลูกไว้นานมากแล้วนะครับเนี่ยนะครับชื่อเขาน่าจะชื่อว่าพัดโบกนะครับดอกสวยมากๆครับเพื่อนๆเห็นไหมครับอย่างงามเลยครับเนี่ยนะครับทั้งต้นนี่คือดอกขาวโพลนเลยครับน่าปลูกมากๆครับนี่ใบของเขานะครับเป็นประมาณนี้นะครับถ่ายให้ดูนะครับเพื่อนแสงอาจจะย้อนนิดนึงนะครับนี่นะครับส่วนตัวดอกนะครับนี่นะครับเพื่อนสวยมากครับพัดโบกนะครับหรือจะเรียกพัดโบกเศรษฐีพัดโบกชาววังอะไรประมาณนี้นะครับเดี๋ยวผมขอตามหาชื่อเขาที่ถูกต้องอีกทีนะครับนี่นะครับเป็นต้นไม้ที่แบบสวยมากครับออกดอกแบบอลังการจริงๆครับขาวแบบทั้งต้นนะครับดูครับสวยมากนะครับแล้วที่ร่วงไปพื้นก็สวยนะครับเห็นไหมฮะเนี่ยนะครับบานแป๊บเดียวเองนะครับดูส่วนที่ร่วงอยู่ที่พื้นนะครับนะฮะจะร่วงตลอดเวลาน่าจะบานตอนเช้าแล้วก็ร่วงเลยนะครับเพื่อนๆสวยมากครับผมโอเคครับเพื่อนวันนี้สวัสดีนะครับที่ติดตามบ้านสวนลุงติ่งขอบคุณครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับเดี๋ยวผมจะให้เพื่อนๆชมความงามเข้าไปเรื่อยๆนะครับสวยมากครับผม